มากเหลือเกินข้างในก็2 คันครับข้างนอกก็1 คันตาหวานแรงน้อยครับไหวไหมครับไหวไหมครับสบายรอบตัดนะครับรอบตัดหน่อยข้างใน2 คันครับข้างใน2 คันงาน5 ไร่ครับมีทั้งคนดูทั้งกองเชียร์ครับเละตุ้มเป๊ะยังหลับนอนอีกห่วยเลี้ยงสร้างเอฟเลี้ยงสร้างโคราชดูนะหน้างานหลังฝนตกครับตกใหม่ๆร้อนๆครับเย็นชุ่มฉ่ำ